ต่อไปก็จะเป็นบทที่3นะครับจะเป็นการประยุกต์ใช้ IoT ในโรงพยาบาลนะครับในคอนเซปต์ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการจัดการเพื่อรักษาแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของผู้ป่วยนะครับอย่างเช่น ทำไมเราถึงอยากรู้ว่าตอนนี้เราป่วยเป็นอะไรกันแน่บางทีหมอก็วินิจฉัยไปวินิจฉัยมา ซึ่งคุณหมอเนี่ยจะต้องใช้อะไรจะต้องใช้ข้อมูลจากประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ใช้ประสบการณ์ของอาจจะเป็นเคสสตั๊ดดี้ของคุณหมอท่านอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเรื่องในการรักษาพยาบาลนะครับในภาพนี้สังเกตดูว่ามันมีอะไรบ้างใน Smart Healthcare นะครับ อันแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Emergency Response เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยรถพยาบาลหรือรถกู้ชีพที่เขาจะต้องรีบไปรับคนป่วยเนี่ยถามว่าเดี๋ยวนี้มันมีระบบความทันสมัยกันแค่ไหน เขาสามารถที่จะถ่ายกล้องมอนิเตอร์ได้เลยแล้วคุยกับหมอนะครับแบบออนไลน์แล้วก็วัดสัญญาณชีพจากเครื่องที่อยู่ในรถพยาบาลแล้วก็ให้หมอรู้สภาวะเพื่อที่จะอะไรครับถึงโรงพยาบาลแล้วเขาจะได้เตรียมว่าจะต้องเตรียมเครื่องมืออะไรบ้างแล้วก็เตรียมที่จะใช้ยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ body sensor body sensor ก็จะเป็นเรื่องการเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เราก็จะเป็นพวก wearable นะครับต่อมาในภาพนี้เขาจะพูดถึงเรื่องการนำข้อมูลของ information เนี่ยในการที่จะรักษาพยาบาลนะครับอย่างภาพดูที่ภาพซ้ายล่างเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นส่วนของพวกเครื่องวัดสัญญาณชีพของผู้ป่วยนะครับเขาก็จะทำการอะไรส่งข้อมูลไปยังพวกระบบคลาวด์แล้วก็จะมีเรื่องการรีพอร์ตนะครับสังเกตดูในบรรทัดแรกๆทางขวาล่างนะครับก็จะมีคำว่า medical equipment เกี่ยวกับพวกเครื่องตรวจนะครับต่อมาก็จะเป็น machine to machine connectivity นะครับนั่นก็หมายความว่าเขาทำยังไงให้เครื่องจากห้องนี้กับห้องนี้เขาสามารถที่จะคุยกันได้เขาอาจจะมีเรื่องในการประสานงานว่าเนี่ยคนไข้ จะต้องทำการเหมือนกับว่าเข้ารับการผ่าตัดแล้วจะต้องมีการลมยาหรืออะไรเขาจะต้องแบบมีการจัดเตรียมอุปกรณ์พวกนี้ให้มันต่อเนื่องถ้าพลาดไปแม้แต่1 นาทีก็ทำให้คนไข้อาการทรุดลงอะไรเงี้ยนะครับก็คือเวลาสำคัญมากเลยในการส่งข้อมูลในส่วนของบนเนี่ยก็จะเป็น Layer Business Application อย่างเงี้ยนะฮะความหมายเขาคือเรื่องการที่จะ เก็บข้อมูลว่าทำยังไงเนี่ยเราถึงจะบริหารจัดการการรักษาพยาบาลของเราให้ดีขึ้นนะครับในส่วนนี้เขาเรียกว่าเป็น อินเทอร์เน็ตอีล่าก็คือยุคของอินเทอร์เน็ตที่ใช้ในโรงพยาบาลนะครับเขาก็จะเก็บข้อมูลของแต่ละคลินิกว่าตอนนี้คนไข้เป็นอาการอย่างนี้เขาก็จะเก็บไว้เป็นข้อมูลส่วน IoT ก็คือ Internet of Things แบบที่เขาใช้ในเรื่องสุขภาพนะครับเขาก็จะเป็นสังเกตดูมันจะมีตัว wearable หรือว่าเป็น smart watch จริงๆไม่เรียกว่า smart watch แต่เราจะเรียกเป็นแท็กที่ไว้คล้องมือเราตอนนี้มันก็สามารถวัดชีพจรหัวใจได้นะครับการเต้นหัวใจถ้ารุ่นใหม่ๆรู้สึกจะมีตัววัดออกซิเจนในเลือดด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเขาส่งข้อมูลเข้าไปทางไหนเขาก็จะส่งเข้าไปในส่วนของโทรศัพท์มือถือส่งไปไหนต่อเขาก็อัพข้อมูลขึ้น 4G แล้วขึ้นไปที่คลาวด์อย่างเงี้ยนะครับในภาพนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของ Internet of Health Things นะครับหรือว่า IoT นั่นเองครับเขาก็จะประยุกต์อันแรกเป็นเรื่องการใช้สมาร์ทวอทช์เนี่ยในการที่จะเหมือนกับว่า
คอยบริหารจัดการนะครับเห็นไหมครับจะมีรูปเป็นรูปแคปซูลอยู่ตรงแคปซูลยาอยู่ตรงนาฬิกานะครับต่อไปก็จะเป็นรูปตัวหุ่นยนต์ Android ว่าตอนนี้ระบบ iOS เนี่ยมีความฉลาดหรือว่ามี AI นั่นเองต่อไปเขาก็จะมีเรื่องว่า Ubiquitous นะครับ Access to Computing ความหมายก็คือเขาต้องการที่จะให้ทุกอุปกรณ์เนี่ยมันสามารถที่จะประมวลผลได้เลยนะครับก็คือติงเนี่ยแหละเขาประมวลผลได้เลยต่อไปก็จะเป็นตัวของ Virtual Reality เราจะเห็นตัวแว่นนะครับแว่นนี้ที่ต่างประเทศเขาทำก็คือเอาแว่นใส่หัวเด็กแล้วก็ทำเหมือนเป็นการ์ตูนทำท่าเหมือนแบบให้พลังที่แขนแต่จริงๆพยาบาลมาฉีดยานะครับต่อไปอันสุดท้ายก็คือ Endless Supply ก็คือเขาสามารถที่จะบริหารจัดการตัว Supply อย่างเช่นปริมาณยาตอนนี้มันมีเพียงพอไหมหรือว่ามีผ่าตัดหรือว่าพวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยมันใกล้หมดหรือยังเขาก็สามารถที่จะรู้นะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการวัดค่านะครับของแต่ละอย่างในส่วนของคนเราก็จะเป็นตัววัดค่ากล้ามเนื้อเขาอาจจะเป็นตัวแปะไว้ตรงหน้าอกแปะไว้ตรงขาอย่างเช่นอันข้างล่างก็จะเป็นตรวจเช็คว่าการวิ่งของคนเราเป็นยังไงต่อมาก็จะเป็นค่าของฮาร์ทเรทก็คือตอนนี้ชีพจรหัวใจเต้นเท่าไหร่ในภาพนี้ก็จะเป็นการใช้แขนโรบอทนะครับในการที่จะทำอะไรครับเขาอาจจะช่วยในเรื่องการดูแลสังเกตดูว่าเขาไม่มีพยาบาลมาคอยดูแลแต่เขามีแขนกลหุ่นยนต์เนี่ยอาจจะมาเหมือนกับว่ามาช่วยในงานด้านการพยาบาลนะครับแต่สังเกตดูเขามีอะไรแปะไว้ตรงหัวผมเข้าใจว่ามันคือเซ็นเซอร์ที่รับค่าจากสมองนะฮะอาจจะสั่งให้แขนกลมันทำการยกขึ้นยกลงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับต่อมาตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น wearable อย่างหนึ่งก็คือเป็นเสื้อพอดีผมก็เห็น Kickstarter ที่ต่างประเทศเขาทำเป็นเสื้ออย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีการวัดค่ากล้ามเนื้อวัดสมมติวิ่งไปเงี้ยเราชีพจรหัวใจเต้นเท่าไหร่นะครับเขาสามารถที่จะเหมือนกับช่วยนักกีฬาในการที่จะเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับการซ้อมอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีตัววัดเขาจะคาดไว้ที่หน้าผากอาจจะเป็นเรื่องการวัดค่าปริมาณออกซิเจนนะครับแล้วก็ออกซิเจนในเลือดนั่นเองต่อมาในภาพด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นภาพของการวัดชีพจรหัวใจนะครับชีพจรหัวใจเนี่ยแล้วก็จะมีเรื่องการวัดค่าอุณหภูมิเราแล้วก็ตัวค่าออกซิเจนนะครับซึ่งเครื่องพวกนี้ถามว่าราคาแพงมากไหมก็คือแพงมากอยู่เพราะว่า มันเป็นเกรดของทางการแพทย์ก็จะราคาก็จะสูงหน่อยเพราะว่าความผิดพลาดต้องมีน้อยสุดนะครับในส่วนของสรุปนะครับก็คือการเอา IoT เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับโรงพยาบาลนะครับเขาก็บอกว่าเขาพยายามใช้ระบบสารสนเทศเนี่ยมาประยุกต์เพื่อที่จะให้คุณภาพของผู้ป่วยเนี่ยดีขึ้นด้วยการใช้ wearable ตะกี้นี้ที่เห็นก็คือเป็นเหมือนกับคาดมือนะครับเขาจะคอยเก็บข้อมูลของผู้ป่วยเนี่ยคอยรายงานให้กับหมอนะครับซึ่งมันไม่ได้มีแค่นี้มันมีหลายอย่างเลยอย่างเช่นในอนาคตอีกหน่อยก็อาจจะมีเป็นรถเข็นพยาบาลที่มันจะวิ่งไปตามเส้นทางอัตโนมัติถ้าเจอสิ่งกีดขวางมันก็จะหยุดแล้วมันก็จะวิ่งไปตามลัติจูดลองติจูดตามที่เราได้เขียนโปรแกรมมิ่งไว้นะครับในส่วนของการบริหารจัดการของเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยมันมีในอนาคตที่เขาคุยกันอยู่นะครับอย่างเช่นมันจะมีแคปซูลเนี่ยเรากลืนเข้าไปมันก็จะทำการสแกนในท่ออาหารว่าตอนนี้ท่ออาหารเรามันมีมะเร็งไหมอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันก็จะถ่ายภาพอาจจะออนไลน์ปกติเมื่อก่อนก็คือต้องใส่เป็นครีมยาวๆแล้วทำการอะไรฮะทำการที่จะเชื่อมต่อกับกล้องกลายเป็นว่าพอเลือดออกในกระเพาะซึ่งมันทำให้เป็นไงครับคนไข้เจ็บปวดแล้วก็ไม่อยากที่จะรักษานะครับในส่วนของเรื่อง Internet of Things ในส่วนของการรักษาพยาบาลเนี่ยมีโปรเจกต์ให้ทำอยู่หลายส่วนเยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นถ้าคนแก่เนี่ยเวลาล้มเขาก็จะมีส่วนของฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่งที่เชื่อมกันกับระบบคลาวด์ว่าตอนนี้คนแก่ล้มลงแล้วเป็นไงล้มลงแล้วไม่ลุกขึ้นมาอีกเลยงั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเขาไม่ได้ล้มบนฟูกหรอกเขาอาจจะล้มในห้องน้ำซึ่งคนแก่เป็นกันมากซึ่งมันเกิดทำให้อะไรฮะมันเกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตพอเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตกันเสร็จคราวนี้ก็รักษากันยาวเลยยากละทำไมเราไม่รีบเป็นยังไงครับก็คือคนแก่ล้มปุ๊บเนี่ยให้เราทำการที่ส่งรถพยาบาลเนี่ยไปทำการรีบรับตัวเขามาแต่ถามว่ากว่าที่จะไปรับตัวเขามาได้เนี่ยเขาต้องทำอะไรก่อนเขาอาจจะต้องไปลงทะเบียนที่จะขออนุญาตเปิดเข้าบ้านฉุกเฉินถ้าเปิดเข้าบ้านฉุกเฉินได้เสร็จคราวนี้ระบบ IoT ในบ้านหรือพวกสมาร์ทโฮมเนี่ยจะต้องทำการอะไรต้องทำการที่จะตรวจเช็คว่าใช่เจ้าหน้าที่รถโรงพยาบาลจริงไหมไม่ใช่โจรนะเพื่อที่จะมารับคนแก่ที่ล้มฟาดในห้องน้ำเนี่ยรีบไปเข้ารับการรักษาด่วนนั่นก็คือเป็นเรื่องของ IoT ในเรื่องการเช็คว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นง่ายๆก็ใช้เทคโนโลยีของ RFID ในการที่จะแตะบัตรแล้วก็อนุญาตว่าเปิดประตูเข้าบ้านได้เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะแน่นอนคนแก่อยู่บ้านคนเดียวก็ไม่มีใครมาช่วยนะครับอันนี้เป็น case study แต่จริงๆก็มีหลายอย่างนะครับเกี่ยวเรื่องการรักษาพยาบาลอย่างไรก็ต้องลองไปศึกษาพวกเกี่ยวตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์เนี่ยสำคัญมากในการส่งข้อมูลแล้วมันจะต้องเรียลไทม์นั่นเองนะครับก็ขออนุญาตจบบทที่2ตอนนี้นะครับผม